มะกุดนะครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับผมตอนนี้อยู่ลานของอบต.แก่งมะกุดนะครับอากาศดีมากครับอากาศเริ่มเย็นแล้วประมาณตอนนี้น่าจะประมาณ25 องศาครับห้องน้ำอะไรเนี่ยมีพร้อมนะครับผมแต่ไม่มีน้ำอุ่นให้นะครับ